ศตวรรษที่ 21 ก็คือโลกทุกวันนี้คนแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถอยู่รอดต่อไปได้วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะแห่งโลกอนาคตว่าด้วยเรื่องของการเอาตัวรอดอยู่เหนือเทคโนโลยีกับ3 Young Survivors รุ่นนี้ต้องรอดเตอั๋นและภูวินครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่หนุ่ยเตอยากให้เริ่มก่อนแนะนำตัวหน่อยว่าคุณเข้ามาในการแข่งขันนี้เนี่ยหน้าที่บทบาทเป็นยังไงฮะก็เตเข้ามาในการแข่งขันนี้ในบท leader ครับผมว้าวก็ถือว่าเป็นคน generation Y อาจจะโตกว่า2คนนี้ใช่ครับจะให้ชัดต้องบอกว่าเติบโตมากับ Windows อะไรครับ Windows รุ่นไหนครับ XP ไหม XP อ๋อ2001 พองอันน่าจะรุ่นเดียวกับภูวิน Windows 7 ประมาณนี้ครับ Windows Vista Windows 7 ช่วงนั้นพอดีพี่ภูมิใจมากที่จะบอกว่าพี่เติบโตมากับ Windows 3.1 โอ้โหตอนเน็ตยัง dial up networking ปี๊ดแล้วผมก็ทันครับ ฟังเสียงทุกวันเลยต้องขูดแล้วก็เติมกรอกเลขเลย คุณมากับยุคขูดบัตรแล้วเนี่ย ขูดบัตรโหสุดยอดถามดีกว่าว่าอั๋นกับภูวินเนี่ยมาในหน้าที่ไหนพองอันจะเป็น supporter ครับผมเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปฟังดีของผมมาในบท Challenger ครับรุ่นใหม่ไฟแรงที่เกิดพร้อมยุคดิจิตอลว้าวเห็นด้วยฉะนั้นคุณต้องไวนะในเรื่องราวเหล่านี้นะแล้วเขาเรียนด้านนี้มาเลยครับเขาเรียนด้านวิศวะมาด้วยโดยตรงอ่ะวันนี้ช่วยทวนหน่อยเพราะว่าตอนที่แล้วไม่ได้มาใช่นันหนุ่ยไม่ได้มาอันนั้น ตอนที่แล้วนะครับมีพี่ๆเทอร์เทิลไทยนะครับพี่ก๊อฟพี่ป๋อมแปมแล้วก็พี่เจนนี่มาสอนเรื่องเกี่ยวกับทักษะของ critical thinking การคิดวิเคราะห์แยกแยะแล้วการทำงานเป็นทีมเพราะ3คนนี้เขามีความจุดเด่นในเรื่องการทำงานเป็นทีมการทักษะการสื่อสารดีมากแต่วันนี้เนี่ยได้เจอพี่หนุ่ยตัวเป็นพี่หนุ่ยจะเป็นเทพแห่งวงการไอทีขอบพระคุณครับยกย่องเกินไปละคัดน้องๆที่มีความสนใจเรื่องไอที3คนเนี่ยวันนี้เตรียมรับอินพุตข้อมูลจากพี่หนุ่ยในมาสเตอร์คลาสเต็มที่เลยได้เลยยินดีมากๆคัดตัวเป้งกันมาขนาดนี้นะครับทางมูลนิธิ SCG นะครับสั่งผมหนุ่ยพงสุขมาเลยวันนี้มาเนี่ยเอาตัวรอดได้ในยุคปัจจุบันนี้เลยเพราะว่าอินเทอร์เน็ตนี่มันเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะพวกคุณใช่ไหมทุกคนก็ต้องออนไลน์ใช่ไหมจะมี reputation หรือมีความน่าเชื่อถือมีชื่อเสียงที่ดีนี่อันนี้ก็ต้องมี digital footprint ที่ดีด้วย Master Class ในครั้งที่ 2 นี้ก็ขอเปิดโหมดการเรียนรู้กันเลยคอนเซปต์ Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอดครับในคลาสนี้นะครับเราจะมารอดกันด้วย Digital Literacy Skill ว่าด้วยเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลที่เราสามารถจะสร้างรายได้ในโลกออนไลน์กันก่อนน้องๆพอจะรู้กันไหมครับว่า Digital Literacy Skill เนี่ยมันหมายถึงอะไรน่าจะหมายถึงการรู้ความสามารถในการเข้าใจเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราได้รวมถึงมีวิจารณญาณในการใช้ด้วยชอบคำนี้มากมีวิจารณญาณถูกต้องเลย Digital Literacy Skill เนี่ยถ้าเราจะพูดถึงนะครับเราอยากจะแบ่งเป็นทักษะสัก3อย่าง IMT Skill I ก็ย่อมาจาก Information ใช่ไหมเรื่องของข้อมูลข่าวสารความรู้ความเข้าใจข้อมูลคุณสามารถจะแยกแยะได้ว่าอะไรเท็จอะไรจริงอะไรรู้แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้ M นี่ก็เรื่องของมีเดียการใช้สื่อรู้เท่าทันสื่อครับเราต้องมีความสามารถในการแยกแยะความน่าเชื่อถือและความไม่น่าเชื่อถือส่วนเทคโนโลยี literacy T ตัวสุดท้ายนะครับอยากจะบอกว่านี่คือความรู้ความเข้าใจในคอมพิวเตอร์เข้าใจอุปกรณ์นะครับรู้ความสามารถในการที่จะสื่อสารกับมันวันนี้เราตั้งใจจะมาเรียนรู้เทคโนโลยีครับปัจจุบันนี้นวัตกรรมที่เกิดขึ้นนะครับสามารถจะให้เรารอดได้ด้วยปลายนิ้วที่สำคัญก็คือการรู้เท่าทันเทคโนโลยีมีความเข้าใจตรงนั้นก่อนแล้วอื่นๆจะตามมาเองครับครับงั้นอยากให้พี่หนุ่ยถามพี่หนุ่ยนิดนึงครับว่าอยากรู้ว่าไอทีเนี่ยในยุคศตวรรษที่21เนี่ยมีความจำเป็นยังไงบ้างทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อโลกอะไรอย่างเงี้ยคือคำว่าต่อตัวเองและต่อโลกเนี่ยคิดถึงเราเลยว่าวันนี้เราอยู่ในยุคที่ไม่ต้องสอนการใช้คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วแต่ว่าสิ่งที่พึงระวังไว้คือการรักษาสมดุลของ Digital Well-being เพราะอย่าลืมนะว่ามนุษย์ทุกคนต้องนอนบางธุรกิจเขาเขียนเลยนะคู่แข่งก็คือการนอนของมนุษย์เพราะเขาต้องการให้คนเนี่ยไถดูไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราบาลานซ์ไม่ได้นะเราก็จะไถไปเรื่อยๆไม่รู้จบเราจึงควรตั้งเวลากับไอ้พวก Digital Well-being ซึ่งเดี๋ยวนี้แต่ละโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเขาจะมีหมดเขาจะตั้งเวลาเตือนไว้แล้วก็เชื่อมาด้วยนะไม่ได้ว่ามันดังเตือนมาไถต่อแล้วทักษะอะไรที่จะทำให้เราเหนือกว่าเทคโนโลยีครับผมโอ้โหนี่คุณกะจะเหนือกว่า AI เลยใช่ไหมใช่ครับ AI ปัญญาประดิษฐ์นะมนุษย์จะไม่มีทางจำเก่งไปเท่ากับ AI หรือตัดสินใจได้ฉับไวเท่ากับ AI ปัญญาประดิษฐ์ที่กำลังจะมาแทนที่ตำแหน่งงานนับล้านกับมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นแน่แต่มนุษย์เนี่ยมีความสามารถหนึ่งที่หุ่นจะไม่สามารถแย่งจากเราไปได้คุณว่าคืออะไรน่าจะเป็นเรื่องความคิดสร้างสรรค์กับครีเอทีฟนะครับการทำคอนเทนต์ตอบได้ดีภูวินแต่อย่าลืมนะว่าหุ่นทุกวันนี้
แต่งเพลง เขียนข่าว เขียนบทความได้แล้วนะหรือคุณอ่ะ เห็นอกเห็นใจครับ โอ้โห ตอบได้ดีมาก เห็นอกเห็นใจใช่ ความรู้สึกในการเอมพาธีที่ต้องดูแลกันจริงๆความพึงพอใจมนุษย์ พึงพอใจมนุษย์ด้วยกัน เตอยากให้พี่หนูได้อธิบายถึงเทคโนโลยีที่มันกำลังจะปั้นในอนาคตให้เกิดยิ่งใหญ่ครับที่เตกำลังจะตกเทรนด์อยู่เลยตอนนี้คือพวกคริปโต NFT พวก Metaverse อะไรพวก โอ้ เนี้ย โหทำตัวจริงๆ ผมว่าคุณน่าจะเปิดพอร์ตไว้ เอ้ย มหาศาลแล้วตอนเนี้ย คริปโตที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นกับมันว่ามันโตมากเนี่ยมันมาจากเทคโนโลยีบล็อกเชนก่อนบล็อกเชนแปลไทยก็เรียกว่าระบบคอมพิวเตอร์แบบไร้ศูนย์กลางแล้วกัน Decentralized คือคอมพิวเตอร์เป็นหลายหมื่นตัวเข้ามาทำระบบ Decentralized แล้วก็ทำให้ไอ้สกุลเงินที่เราส่งผ่านกันเนี่ยมันมีการคำนวณตอบกันเป็นบล็อกเขาเลยเรียกว่าบล็อกเชน ก็เลยก็มีการขุดเหรียญ ขุดเหรียญ ใช่ไหมครับ ศัพท์เขาเรียกว่าขุด แต่จริงๆ แล้วมันเป็นรีวอร์ดชนิดหนึ่งคือทำเสร็จ คำนวณสมการคณิตศาสตร์เสร็จปิดบล็อกได้ เอาเหรียญไปอันนี้คือสกุลหนึ่งที่เรียกว่า BTC หรือ Bitcoin ใช่ไหม Bitcoin นี่ก็ถือว่าเป็นสกุลเงินอันดับหนึ่งเลยล่ะ ทุกวันนี้จาก 1 Bitcoin เท่ากับ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐมันกลายเป็น 30,000 กว่าเหรียญไปแล้ว ซึ่งเคยถึง 40,000 ไปแล้วด้วยนะ ใครมาเร็วก็โชคดีไปนะถูกไหมครับ นี่เรื่องไอทีไงถ้าคุณรู้ก่อนและคุณเชื่อด้วยนะ อย่างพี่เนี่ยรู้แต่รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ไงรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ไง โอเคเรื่องของบล็อกเชนเนี่ยเจเนเรตความน่าเชื่อถือขนาดนี้งานศิลปะ งานเพลงวรรณกรรม อะไรก็ตามที่สมัยก่อนเนี่ยคิด1 ครั้ง แล้วหวังว่าจะขายจากการ copyright เนี่ยการทำ NFT อันนี้เป็นทางสว่างสำหรับคนทำงานสร้างสรรค์เลย ซึ่งเป็นตัวย่อของคำว่า non fungible token มันเป็นรูปแบบของการทดแทนไม่ได้ด้วยไฟล์อีกแบบหนึ่งสมมุติว่าคุณได้ไฟล์นั้นไปแล้ว คุณเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์คุณไม่ได้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะลิขสิทธิ์ภาพยังคงเป็นของเจ้าของผลงานแต่คุณได้กรรมสิทธิ์ของไฟล์นี้ ถ้าศิลปินคนนั้นไม่อยู่แล้ว หรือดังขึ้น มูลค่ามันเพิ่ม พอเพิ่มปุ๊บคุณก็เอาไปขายในเวลานั้น แพงกว่าราคาวันนี้หลาย10 เท่าก็ได้ ผมว่าเป็นทางสว่างของคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับศิลปะจริงๆนะเพราะแต่ก่อนอย่างที่อาจารย์เฉลิมชัยชอบบอกว่าศิลปินมันไม่มีวันไม่มี ไส้แห้ง ไส้แห้งศิลปินไส้แห้งอ่ะเนี่ยคือ ใช่ NFT เหมือนเป็นทางสว่างจริงๆอ่ะ ใช่เลย แล้วนอกจาก NFT มันมีอีกคำนึงที่จะได้ยินกันบ่อยๆ คือคำว่า Meta กับ Metaverse ครับนี่มันคืออะไรเหรอครับ วิศวะคอมพิวเตอร์อย่างคุณเนี่ยต้องเตรียมแล้วล่ะ ที่จะสร้าง จักรวาลนฤมิตให้มันเกิดขึ้น แต่ก่อนผมชอบชื่อไทยที่เขาแปลคิดได้ยังไงอะ ซึ่งก็จริงไง เพราะว่าอะไร มันคือเข้าไป แต่ ใน ว่ามันเห็นภาพ โล ไหมครั ก บผม ใหม่ ว่า โลกหนึ่ง เป็น แล้วมัน เห็น มี ภาพ การนฤมิตสร้างสรรค์ขึ้นมาไง คือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องนี้เป็นครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้เนี่ย VR Virtual Reality ที่เป็นแว่นเนี่ยใส่เนี่ยมันมีมาก่อนหน้าเป็น 10 ปีแล้ว ตอนแรกเป็นเกมเมอร์คนหนึ่งชื่อลัคกี้ปาล์เมอร์เขาก็เป็นเหมือนเด็กที่เหมือนกับอยากจะเล่นเกมแบบติดเข้าไปในหน้าเลยอะเขาก็คิดไอ้คอนเซปต์นี้ขึ้นมา มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กซื้อเลย 2,000 ล้านเหรียญ แล้วก็เอามาพัฒนาทำไปทำมาไม่เกิดสักที ก็เลยมองในมุมหนึ่งว่า เอ๊ะ ถ้า Facebook เนี่ย เรามีสมาชิกอยู่ตั้ง 3,000 ล้านคน งั้นเอาทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในจักรวาลนฤมิต Metaverse เลย เหมือนเป็นเวิร์ส ยอมเปลี่ยนชื่อบริษัทจาก Facebook Inc. กลายเป็น Meta Platform Inc. อีกไม่นานนี้เขาก็จะเปิดตัว Horizon ซึ่งเป็นโลกที่เขาเรียกว่าเป็นใบใหม่เลย แน่นอนล่ะ มันจะมีโอกาสมหาศาลกับคนที่อยากจะสร้างสรรค์โลกพวกนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ อะไรที่เป็นของใหม่มากๆ ความเสี่ยงก็สูงมากๆด้วย คนเราเนี่ยเจอความเสี่ยงเรามักจะไม่เอาใช่ไหม แต่เราลดความเสี่ยงได้ ลดได้ด้วยอะไรครับ ผมคิดว่าน่าจะความรู้นะครับ ตอบได้หล่อมาก คุณเอาความรู้มาลดความเสี่ยง พอคุณรู้จนมั่นใจ คุณก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันได้ อ่ะ พอหอมปากหอมคอนะวันนี้นะ Digital Literacy Skill พูดกันไปพอสมควรแล้ว ฉะนั้นขอทดสอบพวกคุณบ้างดีกว่า โอ้โห เอาแล้ว มาแข่ง 2 เกมด้วยกันดังต่อไปนี้กับเกมแรก IT Quiz Bomb ทั้ง 3 คนนะครับต้องใช้ความรู้ด้าน IT ที่พูดคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมาแข่งขันในเกมด้วย แต่ละข้อเนี่ยจะมี 2 ช้อยคุณต้องใช้เวลาตอบ 5 วินาที ใช่ครับ 5 วินาทีนี้ถ้าไม่ตอบออกมา ไมค์ที่คุณตอบมันจะระเบิดแป้งใส่หน้าคุณเลย แล้วมีเวลาทวนคำถามกี่นาทีนะครับ ไม่ต้องทวนเลยนะมีแค่5 วิจะมาทวนอะไรเราตอบถูกไม่อยากรู้เราได้อะไร ใช่ ตอบถูกนี่เรามีเซตอุปกรณ์นี้อยู่ 9 ชิ้นด้วยกัน เราจะให้คุณถืออุปกรณ์เหล่านี้ไว้ลุ้นในรอบต่อไป จะใช้อุปกรณ์นี้จะใช้ในรอบต่อไปเหรอ ใช่เลยเดินมาใกล้ๆจะมาแอบดูเฉลยเลยเนี่ย รีบกลับไปเลยดีกว่า อ้าวพร้อมนะเตะก่อนเลยคำถามข้อที่ 1 โอ้โห TikTok หรือคุณอาจจะเรียก TikTok อุ้ยไม่ได้เล่นนะ ต้องตอบอ่ะ งั้นขอข้ามคำถามได้ไหมครับ ไม่ได้ TikTok ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดกี่นาที 3 นาทีกับ 2 นาที 5 วินาทีต้องตอบ สำหรับคำตอบนี้2นาทีครับผม 2 นาทีเป็นคำตอบที่
ผิดครับ ผิดครับ เริ่มก็ผิดซะแล้ว กูน่าจะสมัครติ๊กต็อกกูน่าจะเชื่อเพื่อนตั้งแต่แรกโอ้ยสมัครติ๊กต็อกกูไม่เคยมีติ๊กต็อก เอาเป็นว่าถ้าถ่ายวิดีโอจากตัวมันเนี่ย3 นาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะอัปโหลดเข้าไปจากภายนอก 5 นาทีมาถึงอันครับอันคำถาม 2สำหรับอันนะครับ อะไรเกิดขึ้นก่อนกันระหว่างวิกิพีเดียคำตอบ 2 iPad รุ่นแรก 5 วินาทีครับ iPad รุ่นแรกครับ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ ผิดครับ iPad รุ่นแรกที่คุณตอบเนี่ย เกิดขึ้นครั้งแรก 27 มกราคม ปี 2553 แต่ถ้าเป็นวิกิพีเดียเนี่ย เกิดขึ้นครั้งแรก 15 มกราคม 2544 ครับ เกิดยังตอนนั้นอ่ะ ยังไม่เกิดเลย ยังไม่เกิดเลย เชิญภูวินครับ สู้ๆนะ มาภูวินกันบ้าง เอาล่ะ ภูวินครับ ข้อใดไม่ใช่ชื่อระบบปฏิบัติการ Mac OS ระหว่าง Zebra กับ Lion ซีบ้าครับ Zebra เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่โดน ข้อนี้ง่ายเพราะอย่างนี้ครับ Mac OS เวลาเขาตั้งชื่อนะครับ แต่ละรุ่นที่ออกมาเนี่ยเขาจะใช้ตระกูลนักล่าทั้งนั้นเลย แต่ถ้าเป็น Zebra นี่มันอ่อนแอไป อ่อนไหนก็แพ้ไปเถอะ อ่า เออ แต่คุณไม่โดน ตอบถูกครับ อ้าวภูวินครับ ครับ ในเมื่อคุณไม่ได้อ่อนแอ คุณชนะ คุณต้องมาเลือกครับ อันนี้พอจะบอกได้ไหมว่าไปทำอะไร อันนี้พอจะรู้กันอยู่ไหมล่ะ เพราะว่าอันนี้ก็จะมีผู้กันใช่ไหม น่าจะพอรู้นะผู้กันน่ะ ผมขอเลขสีแล้วกัน อ้าวสี อ่า สีนี้ทองเงินดำขาวเป็นของภูวิน ครับ เอาล่ะ เรามาวนกลับมาใหม่นะ เต้ครับ ข้อนี้เป็นไงฮะ คิดว่าต้องรอดให้ได้ครับ ต้องรอด ไม่ได้ว่าอยากได้ของนะครับ เพราะว่าโควต้าสูตรฝุ่นหมดไปแล้ว อ่าแล้วฝุ่นนี้มันมีรสชาติยังไงฮะ ตอนนี้ไม่ติดอยู่ในจมูกเลย เอาเชิญกลับมาอีกครั้งหนึ่งมานะคำถามนะฮะคำถามครับ ในยุคแรกเริ่มครับ 1 BTC หรือว่า 1 Bitcoin เนี่ย มันเคยมีมูลค่าเท่ากับกี่บาท 1.48 บาท กับ 2.67 สตางค์ครับ ในยุคแรกเริ่มของมัน 2.67 สตางค์ครับ เดี๋ยวนะ ถามเป็นบาทนะ อ๋อฮะ ทำไมตอบสตางค์อ่ะ อ๋อ เป็นบาทนะอย่าถามเป็นบาทนะ อะไรนะ เดี๋ยว เอามือลง เอามือออก เอามือออก คุณตอบว่าสตางค์นะ 2.67 สตางค์นะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง ถูกต้องแหมสับขาหลอกนิดเดียว แต่ถือว่าคุณตอบถูก คุณเก่งมาก คืออย่างนี้ครับ ในช่วงตุลาคมปี 2552 นะครับ อัตราการแลกเปลี่ยนบิตคอยเนี่ย มันเคยเป็น 1,309 บิตคอยแลกได้ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ถูกไหมฮะ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐมันก็สัก 30 บาทอ่ะฉะนั้นพอเอามาทอนกันเนี่ยนะครับ มันก็จะเท่ากับ 2 สตางค์67 อ่ะ มันผมจำได้ว่าไม่ถึงบาทเนี่ยก็เลย ไม่ ต ถึ อบ ง ข้อบ าท สอง เลย ถ้าเป็นสตางค์ทั้งคู่ก็จะตอบไม่ได้ แต่จำได้ว่าไม่ถึงบาท จำได้ โอ้โห เก่งขึ้นมากเลยฮะ ตอนแรกดูไม่ค่อยมั่นใจตัวนี้จำได้ กลัวจะโดนสับขาหลอกอย่างเงี้ย อ้าว เลือกได้ เลือกได้ เอาสีครับ สีคุณเลือกไปแล้ว คุณเลือกซ้ำไม่ได้ฮะ เราก็ต้องตัดขาเขา ถูกต้อง ให้เขาไม่มีแปลง คุณมีคู่กัน ดีมากเลยปรบมืออ้าว ไปกันที่อันฮะ เรื่องนี้ไม่น่าจะยากเกินไป บิตคอยถูกสร้างอย่างจำกัด มีจำนวนทั้งหมดในระบบกี่เหรียญ ระหว่าง 17 ล้านเหรียญกับ 21 ล้านเหรียญบิตคอยครับ 21 ล้านเหรียญบิตคอยครับ ตอบไวมากตอบแบบไม่ต้องคิดเลย ถูกต้องนะสิ ถูกต้องนะสิ สุดยอดครับนี่ 21 จริง ๆ นะฮะ มันเป็นการกำหนดโดยผู้สร้างบิตคอยที่ไร้ตัวตนซาโตชิ นากาโมโตะนะ ซึ่งเขาก็เขียนไว้เลยว่ามันจะมีแค่นี้ เพราะว่าโค้ดเข้ามาแค่นี้นะครับ คุณไม่ได้กินแป้ง คุณเรามาดูซิว่าคุณเอาอะไรดีนี่ เอานี้ครับเอานี้ครับ สีเมจิกนะครับโอเค ไปกันต่อนะฮะ ภูวินฮะ เป็นบุรุษคนเดียวที่ยังเรียกว่าสำอางอยู่นะฮะ ยังไม่มีแป้งไม่มีฝุ่นอะไรทั้งสิ้นนะฮะ ไปกันที่เหรียญคริปโตใดเป็นเหรียญสัญชาติไทย อันแรกด้วยนะ ต้องเป็นเหรียญอันแรกด้วย มานะ 2 OMG อ้าวจับเวลา มานะอ่ะมานะครับ มานะ โอเค มานะครับคำตอบนี้เป็นคำตอบที่
ผิดครับ ผิดครับ มาช้าแต่มานะ เหรียญไทยนี่คือ OMG นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่พัฒนาโดยบริษัทโอมิเซเขาก็เลยตั้งชื่อว่า OMG นะปัจจุบันนี้เปลี่ยนมือไปแล้ว มีบริษัทจีนซื้อไป แต่มานะหรือมานาเนี่ยเป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Decentraland ซึ่งเป็นเกมบนโลกคริปโตเคอเรนซีที่ถูกสร้างบนระบบบล็อกเชน Ethereum นะครับ นี่ อยู่บน Ethereum Chain นะครับ อ้าว มาเตครับ ครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้ TikTok ก็ไม่ค่อยถนัดคริปโตก็พอได้แต่ก็เสียวนิดหน่อยนะ แล้วถ้าเป็นเรื่องการตลาดเป็นไง น่าจะพอไหวนะครับ พอไว้ในประเทศไทย อุตสาหกรรมใดที่ทุ่มงบในการซื้อสื่อดิจิทัลสูงที่สุดในปี 2022 นี้เลย ระหว่างอุตสาหกรรมยานยนต์กับวิตามินอาหารเสริม 5 วินาทีต้องตอบแล้วล่ะ วิตามินอาหารเสริมแล้วกันครับ วิตามินอาหารเสริมแล้วกันครับทำไมไม่มั่นใจล่ะ มันน่าจะเป็นยุคของการที่แบบเราต้องดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งเรื่องของโควิดอะไรเงี้ยทำให้ตลาดนี้น่าจะโตขึ้นมากในช่วงนี้หรือเปล่าครับ วิเคราะห์ได้ดีมากเพราะว่าเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็เป็น ใช่ เรื่อง ใช่ครับ สำคัญนะแต่ว่า แต่ว่าเหรอครับ ถ้าเกิดพูดถึงว่าบริษัทที่ใช้เม็ดเงินมากก็ต้องแปลว่าบริษัทเขามีตังค์มากอะ แต่อิมมูนก็สำคัญนะครับ อิมมูนมันสำคัญมากฝุ่นเปิ่นเข้ามาในหน้าเราเนี่ย พี่ก็ชอบนะอาหารเสริมเนี่ย แต่ว่าคุณผิดไง คุณผิดไง โอ้เสียใจด้วยนะครับ ทำไมลมมันยาวกว่าคนอื่น ต้องบอกว่าเป็นยานยนต์นะครับ ที่ใช้งบโฆษณาดิจิทัลมากที่สุด อันนี้อ้างอิงจาก DAAT สมาคมโฆษณาดิจิทัลประเทศไทยนะครับ เราไปกันต่อนะ เราไปกันต่อ มากันที่อันครับ ครับผม อันจะได้เรื่องอุปกรณ์ต่อหรือเปล่านะมาสถิติเว็บไซต์ที่คนไทยเข้ามากที่สุดประจำปี 2021 เว็บอะไรมากกว่ากันระหว่าง youtube.com กับ google.com ครับ google.com ครับ เป็นคำตอบที่มั่นใจไหมฮะ มั่นใจมากดู และปกติคนก็ดูวิดีโอเยอะนะ เอาหน้าเข้าใกล้สิ ไม่กล้าหรอ ถ้ามั่นใจเอาหน้าติดไมค์เลย เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง เยี่ยมมากเลยนะครับ ต้องเป็น Google แน่นอน เพราะว่าคนไทยนะครับ จะเข้า Facebook เนี่ยจากสถิตินะครับ ไปเซิร์ชใน Google ก่อนนะครับ พอจะเข้า TikTok พอจะเข้า YouTube อย่าง ใช่ เงี้ย YouTube ผมก็เข้า ไปพิมพ์จาก Google อีกทีหนึ่งโอ้โห นี่เยี่ยมเลย งั้นลุยเลยครับ เรามาเลือกกัน อะไรดี มีไอ้นี้ ไป แล้ว แล้ว ผมว่า สีหมดละ ผมเอานี้ดีกว่า แปลงทาสีนะครับ เยี่ยมไปเลย เอาละเรามากันที่คำถามข้อสุดท้ายของผู้วิน มาเลยครับนี่มาแอปพลิเคชันใด มียอดดาวน์โหลดทั่วโลก สูงที่สุดในไตรมาสแรกประจำปี 2022 ระหว่าง YouTube กับ TikTok ครับ TikTok ครับ เป็นคำตอบที่ ถูกต้องไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานี้ TikTok ถูกดาวน์โหลดไป 175 ล้านครั้งครับ แต่ไม่มี แต่หนึ่งในนั้นไม่มีพี่เต เอาละคุณตอบถูกคุณต้องได้มาเลือกฮะคุณเลือกอะไรดี สายสี สายสี แล้ว ไปนะโอเค ขอสายทำบ้านแล้วกันครับ โอเค อุปกรณ์ทั้ง 9 นี้นะครับ ออกไป 5 อุปกรณ์นะครับ ถ้าเป็นแปรงชุดก็อยู่ในมือของเตนะครับ ถ้าเป็นเมจิกกับแปรงทาสีก็อยู่ในมือของอั๋น ส่วนมือของภูวินตอนนี้ไม่กวาดอยู่แล้วเรียบร้อย แล้วก็สีทั้งหมดนี้นะครับ เป็นของคุณนะครับ โอ้โหยากมากเลย พี่หนุ่ยครับ จบเกมหนึ่งไปเนี่ยอยากให้พี่หนุ่ยประเมินหน่อยครับ พวกเรา 3 คนเนี่ยมี literacy skill ประมาณไหนบ้างครับ ถ้าพูดถึงทักษะนะพี่ว่าเตเนี่ยมีมากสุดเลย แต่ว่าตอบได้น้อยสุดอะพอๆกัน แต่จะบอกแบบนี้ครับจริง ๆ แล้วเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นซ้ายกับขวาใช่ไหมแล้วยิ่งมาเจอกรอบกติกาว่าต้อง 5 วินาทีต้องรีบตอบเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เราก้าวพลาดก้าวพัง ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับถ้าคิดให้ดีศึกษาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจในทุกๆเรื่องที่เป็นดิจิทัลอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการใช้อย่างเดียวนะเรื่องการลงทุนด้วยเสียอนาคตกันมาเยอะแล้วนะครับเอาละเรามากันที่เกมที่ 2 เดี๋ยวไปต่อกัน งานเลอะสร้างเงินล้าน คุณผู้ชม
มครับ ในเกมที่ 2 นี้เกริ่นชื่อไปแล้วล่ะ งานเลอะสร้างเงินล้าน ที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ถ้ามองผิวเผินก็เหมือนการสร้างงานศิลปะทั่วไป แต่ยุคนี้เราสามารถจะเอาภาพที่ได้ไปมิ้นท์เป็นไฟล์ NFT ครับ Non Fungible Token สีที่เราให้ในเบื้องต้นมีแม่สีแดงเหลืองน้ำเงิน แต่แน่นอนล่ะ อุปกรณ์ที่คุณได้กันไป จะมีส่วนช่วยอย่างมากเลยภูวินครับ ไม้กวาดคุณนี่มีส่วนช่วยไหมฮะ อ๋อ ก็ ครับ คนอื่นเขามีแปรงอันนี้ผมใช้แทนแปรงไงครับ โอ้โห น่าจะเฟี้ยวเลยนะ ไซส์ไม่สำคัญอยู่ที่เทคนิค อ่า เออ การทำงานนี้ให้เวลาสั้นมาก 10 นาทีเท่านั้นเองนะครับ โอ้ my god เมื่อผลงานเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ เราจะหาผู้ประเมินราคาครับ และผู้ชนะก็คือผู้ที่ทำราคาได้สูงสุดนั่นเองเอา10 นาทีทำไม่ดีทำไม่ไว ถ้าทำได้ขายใน NFT นี่โอ้โห ลงน้ำก่อนเลยฮะ สุดยอดฮะ นี่เทคนิคขั้นเทพจริง เฮ้ย ล้ำอ่ะ โอ้โห อุปกรณ์น้อยไม่เป็นไร เอาเท้านี่แหละวาดเลย จริงปะเนี่ย ว้าว นี่อ่านมาแล้วทุกคนอ่านมาแล้วตอนนี้ อุ้ย อ่า เฮ้ยเขามีเทคนิค นายไม่ธรรมดา สุดยอดอ่ะไอคนที่มันพูดว่ามันเทคนิคดีมันยังมั่วอยู่เลยอะตรงนั้นอะผมชอบเทคนิคการเกลี่ยสีเขียวอ่อนของเตมาก ๆ เลยนะฮะ คือเราได้รับแรงบันดาลใจมาจากพืชชนิดหนึ่งไงครับ ใช้หัวคิดแต่ใช้เท้าไงครับหัวใช้เท้า คุณมีสีพิเศษด้วยนะ อย่าลืมใช้นะ นี่คือใช้แล้วครับ โอ้นี่ใช้สีทองอยู่นะตอนนี้ ขอบคุณพี่มากเลยที่มาคุยกับพวกเราใน ว้าว อยู่ๆงานที่ดูเหมือนจะล้มเหลวที่สุดก็กลับดูดีขึ้นมา โอ้โห ฝั่งของอันแล้วก็ฝั่งของเตนะครับลองดูฮะ4 3 2 1 เอาหมดเวลา ต้องปล่อยมือแล้วฮะ ต้องปล่อยมือแล้วฮะ ถือว่าเยี่ยมมาก ๆ ที่ได้กันมาขนาดนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราอยากจะประเมินราคาหน่อยบุคคลประเมินราคานั้นก็คือ เพื่อนที่คุณจะเลือกวิดีโอคอลไปหานั่นเอง โอ้ ใครก็ได้ที่คุณคิดว่าเขาจะให้ราคาคุณได้ดี ถ้าพร้อมแล้ว ประเมินราคากันเลย เอาละเรามาเริ่มที่เตตะวันกันเลยนะครับ แล้วก็เขาตั้งใจว่าเขาจะโทรหา NT ใช่ไหม ชื่อ NT ครับ น้ำตาลน่ะสิ ใช่ เพราะมันเป็น NFT กันเราเลยเอาชื่อใกล้เคียง โอ้โห ย อ้าวน้ำตาลจาก JMTV นะ เดี๋ยวจะโทรวิดีโอคอลเลยนะอ่ะสวัสดีน้ำตาลนะครับ นี่เห็นเตไหมเห็นเตไหมเอาละวันนี้เราอยู่ในการแข่งขันกันนะ เราอยากจะให้ดูผลงานของเตเขาหน่อย ถ้าน้ำตาลจะต้องซื้องานนี้ให้เขาสักกี่บาทดี โอ้โห ก็คือว่าแอบสแตรกสุดฤทธิ์คือยังไงอ่ะ เอาคุณเล่าคอนเซปต์หน่อย เตเล่าคอนเซปต์หน่อยยังไงดี นี่คือ Walk of Growth หรือเส้นทางแห่งการเจริญเติบโต ซึ่งเหมาะกับหนูที่สุด ก้าวแรกของน้ำตาลอาจจะไม่เป็นไรยังเป็นต้นกล้าที่ผลิออกผลอยู่ แต่ก้าวต่อไปน้ำตาลเจอคนมากมาย ได้เจอผู้คนและได้รังสรรค์ผลงานขึ้นมาด้วยกันกลายเป็นผลิดอกไม้ออกมา เหมือนชีวิตน้ำตาลที่สดใสขึ้นเลยในทุกๆก้าวที่เดิน มันเหมือนว่าวันนี้ฝนตกแล้วเดินย่ำควรจะอโศกไปอารีค่ะ โอ้โห คิดว่า เติบโตยังไงอ่ะเติบโตยังไงอ่ะ เอาละน้ำตาลต้องตอบแล้วล่ะว่าน้ำตาลจะประมูลภาพนี้ไปที่ราคาเท่าไหร่ งานอาร์ตเนาะมันมีราคา หนูให้อยู่ที่ 1,000 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทได้แล้ว 1,000 บาทครับ โอ้โห นี่ 1,000 บาท
ยังไม่รู้ว่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับคนต่อไป ไปกันที่อันเอาละเพื่อนของอันที่เลือกมาคือเจมินายากินะครับเจมินายากิสวัสดีครับ มีเรื่องรบกวนครับมีงานศิลปะที่เขาวาดในการแข่งขันนี้ และเขาอยากจะให้เจมินายเนี่ยประมูล งานอันนี่ลึกล้ำมากเต็มนะฮะนี่ฮะนี่คืองานของอันฮะโอ้โหร้องอุ้ยเลยอ่ะเอ๊ะนี่เจมินายหรือหนุ่มกัญชัยฮะเนี่ยทำไมร้องอุ้ยฮะโอเคนี่ มันคือภูเขาที่สื่อถึงความอิสระ เห็นไหมสีเหลืองมันก็จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงมาปะปนก็คือ สิ่งที่ดีก็จะมีสิ่งที่ไม่ดีด้วย แล้วสิ่งที่ไม่ดีก็จะมีสิ่งที่ดีด้วย เป็นเจมินายเนี่ยเจมินายให้เท่าไหร่ดี ถ้าผมเจออยู่ข้างนอกอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเจอข้างนอกเลยเจอแบบว่าคนอื่นเขาประมูลอ่ะ ประมาณ 2,500 ฮะเท่าไหร่นะขออีกทีเท่าไหร่นะ 2,500 ครับ 2,500 บาทโอ้โหขอบคุณมาก thank you นะ thank you นี่ 2,500 นะครับเยี่ยมไปเลย ฉะนั้นคุณควรจะโทรหาเพื่อนที่ป๋าหน่อยนะฮะ เพื่อนที่แบบสายเปย์ลองดูไหม เตรี ล ย อ ม งดู ไว้ ไหม แล้วครับผม อ้าวเตรียมไปแล้วมาสิมาสิโอ้โหนี่เพลงของมิกมิกสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในการแข่งขันหนึ่งมิกต้องช่วยประมูลภาพศิลปะที่ภูรินทร์เขาเขียนขึ้นมาลองดูนะนี่ผลงานเขา เป็นผลงานแอบสแต็กครับ มาในธีมแบบไม่ว่าชีวิตจะมีสีสันอะไร มันก็ยังเป็นชีวิตของเราอยู่ดี โอ้โหพูดได้ดีมากประเมินมูลค่าหน่อย ถ้าเป็นเงินจากมิกซ์เองมิกจะจ่ายให้กับผลงานนี้เท่าไหร่กี่บาทก็ได้ลองพูดมาให้สักกี่บาทดีว่าค่ากระดาษที่ใช้วาด ค่ากระดาษ ศิลปะฮะเราไม่ได้มานับวัตถุฮะ ราคากระดาษก่อน อยากรู้ราคากระดาษก่อน สุดยอดเลย เอาเป็นว่ามองจากภาพเนี่ยความใหญ่ประมาณนี้เอาเท่าไหร่ดีนะ 1,000 อ้าว1,000 บาท ขอบคุณมากนะครับ thank you ครับ ฉะนั้นผู้ชนะในเกมนี้แน่นอนแล้วนะครับ the one and only อันครับ 2,500 โอ้โห นี่นะครับ นี่แหละเรียบร้อยนะครับ พอจะเข้าใจนะว่าศิลปะเนี่ยมันก็อยู่กับมูลค่าการยอมรับด้วยนะ แต่ในแง่ของประโยชน์ศิลปะเนี่ยมันคือมูลค่าทางจิตใจใช่ไหม NFT ก็เหมือนกันนะครับ ที่เราเห็นการประมูลราคาอย่างดุเดือดในโลกออนไลน์เนี่ยขายไปเป็นล้านก็มี การลงทุนในโลกดิจิทัลนี่มันศึกษาแล้วก็ดูข้อมูลให้ดีๆนะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียอย่างแน่ๆนะครับไม่มีอะไรเป็นเหรียญด้านเดียว บางเรื่องต้องอดทนใช่ไหมรอคอยใช่ไหมทรัพย์สินบางอย่างมันต้องใช้เวลาในการเติบโต สิ่งนี้เรียกว่าหาเงินง่ายแค่ปลายนิ้วไหมครับ Learn to earn เพื่อเอาตัวรอดอย่างแท้จริงครับนี่ทีนี้ครับเราจะถ่ายรูปผลงานทุกคนนะครับเพื่อจะแปลงเป็นไฟล์ดิจิตอลและก็จะได้เอาไปขายใน Marketplace ต่างๆนะครับสามารถจะลงขายได้ด้วยวิธีการที่เขาเรียกว่า Mint กด Create Item ปุ๊บก็สามารถจะโพสต์ผลงานเข้าสู่ตลาดที่ถูกพูดถึงนะครับวันนี้ Master Class ถือว่าเป็นคลาสที่ 2 Digital Literacy Skill นะครับ2เกมวันนี้โอ้พี่หนุ่ยสนุกมากเลยนะครับน้องๆเล่นกันอย่างเต็มที่ถือว่าได้เรียนรู้ต่อยอดในชีวิตจริงได้นะครับเข้าถึงใจความสำคัญของเทคโนโลยีโดยเฉพาะการรู้จักกับ Cryptocurrency แล้วก็ NFT ครับมีศิลปะอยู่แล้วในตัวนะครับสร้างสรรค์ความคอมบิเนชันนะครับผสมผสานสร้างรายได้เพิ่มเติมสกิลความรู้ให้กับน้องๆทุกคนที่กำลังดูอยู่นี้มีสกิลนี้ติดตัวไว้รับรองรอดครับ วันนี้พวกผมต้องขอบคุณพี่หนุ่ยแบร์ไต่มากเลยนะครับผมที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะครับผมมีความรู้มากจริงๆครับนี่ขอบคุณความเต็มที่ของพวกคุณด้วยนะครับสนุกมากๆสนุกมากๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับต้องขอบคุณทางมูลนิธิ SCG ด้วยนะครับที่มาจุดประกายเสริมทักษะพวกเราในแนวคิด Learn to Earn เรียนรู้เพื่ออยู่รอดครับเมื่อก่อนเนี่ยความรู้เราอาจจะอยู่แค่ในห้องเรียนแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราสามารถเปิดกว้างไปมากกว่านั้นได้เลยครับโลกนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับและเราสามารถหาความรู้ได้รอบตัวทุกที่ทุกเวลาถ้าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้และถ้าเรารู้ตัวเร็วว่าชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรเราก็มุ่งไปทางนั้นได้เลยครับผมก็จะไม่เสียเวลาเลยครับ EP นี้นะครับเราได้เรียนรู้กันไปแล้วครับถึงเรื่อง Digital Literacy Skill นะครับแบบเข้มข้นเลยเรียกว่าเป็นความรู้ที่ทำให้พวกเราเนี่ยรู้เท่าทันและก็พัฒนาสกิลให้เหนือ AI ในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับเรียนก่อนรู้ก่อนปรับตัวได้ก่อนนะครับเป็นจุดแข็งให้คนรุ่นเราเนี่ยรอดได้อย่างแน่นอนครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะเรียนรู้สกิลอะไรนะครับจะโหดมันขนาดไหนห้ามพลาดนะครับใน Young Survivor รุ่นนี้ต้องรอด
สามารถติดตามได้นะครับทาง YouTube Channel GMM TV Official นะครับและทาง Facebook Fanpage Learn to Earn ครับ ก่อนจากกันไปนะย้ำอีกทีเรียนรู้ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะอย่าเรียนเพื่อจำเพื่อสอบและสอบเพื่อลืม แต่สามารถจะเอาความรู้นี้ไปช่วยพัฒนาอนาคตของคุณเพื่อให้รอดได้ต่อไป วันนี้ผมหลุยส์ พงษ์สุขนะครับจากแบร์ไตแล้วก็ทีมงานของทาง GMMTV ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เวลาสะบัดสีไม่ต้องเผื่อแผ่งานคนอื่นนะฮะ เอาเฉพาะอยู่กับงานตัวเองนะฮะ นี่สีทองที่คุณได้มาเนี่ยใช้คุ้มค่ามากเลยนะ คือมันดูไม่เป็นสีทองเลย มันดูเหมือน ไงก็ไม่รู้ครับ เอาจริงๆนะตอนแรกมันดูดีกว่านี้อีก ตอนแรกดูดีอยู่นะ ก็ถึงบอกว่าศิลปะที่ดีไม่ต้องทำให้หมดเวลาก็ได้ครับ เดี๋ยวผมพอแค่นี้ครับ มันอาจจะสวยตั้งแต่ตอนที่คุณลากสีน้ำเงินสีเดียวก็ได้นะ